คืออยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงตอนนี้นะฮะช้างเราเล่ร่อนเหลือเกินแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าอยู่ดีๆเราไปให้เขาเลิกทำหรือว่าอยู่ดีๆให้งดไปเลยผิดกฎหมายไปเลยอย่างเงี้ยพวกควานช้างหรือเจ้าของช้างก็อาจจะไม่มีทางออกแต่ว่าวันนี้การอนุรักษ์ช้างในมิติใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วที่บ้านขุนชัยทองนะครับที่ได้นำอีกมิติหนึ่งของการดูแลช้างการอนุรักษ์ช้างอย่างแท้จริงและยั่งยืนนะครับเราเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่สามารถช่วยได้ทั้งคนช่วยได้ทั้งช้างโครงการพาช้างกลับบ้านพาควานคืนถิ่นเป็นการอนุรักษ์ที่เรียกว่ายั่งยืนที่สุดเลยนะเท่าที่น้ำพึ่งเคยเห็นการชูป้ายคำพูดต่างๆนานาที่จะเป็นป้ายเล็กๆแต่ว่าสื่อความหมายได้เป็นอย่างดีค่ะได้แบบรู้จักมิตรภาพรู้จักคนที่มีความรักแล้วก็แบบคือดูแลซึ่งกันและกันจริงๆแบบโดยที่เราไม่ได้แยกว่าเขาคือสัตว์และเราคือมนุษย์อะค่ะเรารับรู้ได้ถึงความสุขของช้างฮะเขาเล่นน้ำเสร็จเขาก็ขึ้นมาคุกโคลนข้างๆแล้วเขาก็กลับไปลงน้ำอีกภาพที่เราเห็นนะมันคือรอยยิ้มแล้วมันคือความสุขของช้างตอนที่เขาเดินไปเจอแบบทรายเดินไปเจอโคลนแล้วก็ทิ้งตัวลงไปเลยนะคะมีแค่คนเดินแล้วก็เรียกแล้วก็มีกล้วยมีอะไรเราสามารถเลี้ยงเขาได้แบบนี้เขาจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปเขาจะไม่ต้องมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ต่อไปเขาจะไม่ได้ต้องมาเดินกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์เขาไม่ต้องมีซีดีมาติดหางถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คนในพื้นที่อะค่ะเขาเห็นได้ว่าบนพื้นที่ของเขาสามารถทำมาหากินได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปเอาช้างออกไปจากพื้นที่